เอาจริงๆที่ผมทำได้แชมป์ทุกไฟท์ชนะทุกรอบผมก็ถือว่าประทับใจทุกไฟท์นะไม่มีไฟท์ไหนที่ผมไม่ประทับใจเพราะว่าในแต่ละไฟท์ของผมมันต้องผ่านการซ้อมมาอย่างหนักแล้วแบบเราทำได้ตามเป้าเราทำได้อย่างที่เราซ้อมมาเนี่ยมันก็ถือว่าดีแล้วก็ประทับใจไฟท์ที่ประทับใจของผมนะไฟท์ที่ชกแล้วเป็นแชมป์เช็คบินเลยไหมครับน้องโขตอนเข้ามุมตัดลำตัวเรียบร้อยครับ เรากดดันมากเราซ้อมดีมากเราเตรียมวางแผนดีมากไปชกแล้วชนะเราภูมิใจมากเราแบบกลับมาดูวิดีโอตัวเองเป็นร้อยคิดว่ามันมีอยู่2 ไฟท์ครับชนะพี่วันเฮงแล้วก็ชนะพี่แชมป์ชัยครับผมเป็นรองเขาเยอะครับแต่ผมพลิกกลับมาชนะได้ครับเพราะความตั้งใจครับผมขยันครับผมแก้เกมบนเวทีแล้วประทับใจก็เวลาเราชนะมีคนตบมือให้มีคนให้ขี่คอแบบคือมันเหมือนสรรเสริญเราอ่ะมันเป็นความประทับใจที่ว่าโอ้เราชนะเราคือฮีโร่เราคือแบบของบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความประทับใจแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากกว่านั้นมวยไทยมันมีเสน่ห์ยังไงมันสำหรับผมนะผมรักมวยไทยเพราะว่ามวยไทยมันเป็นศิลปะประจำชาติไทยอ่ะประจำชาติไทยของเราหนูรู้สึกว่ามวยไทยมันออกอาวุธได้สวยมันมีหลายท่าเลยในกระบวนมวยไทยอ่ะแล้วแต่เราจะเลือกใช้และโอกาสที่จะสามารถใช้ได้บาทาลูกพักหรือว่าแบบจระเข้ฟาดหางหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาเรียกอะไรหินรันมุนเห็นแผ่นดินใช่ไหมที่ว่าศอกกลับหลังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันสวยในสายตาแต่มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งค่ะกีฬามวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่มันศิลปะประจำชาติสิ่งพวกนี้มวยไทยเนี่ยมันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ทั่วโลกยอมรับละคนต่างชาติอยากเรียนรู้มวยไทยบางครอบครัวคนฝรั่งเศสคนญี่ปุ่นมีตังนะส่งลูกมาเรียนมวยไทยตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบแล้วก็มาฝังตัวอยู่ค่ายมวยมาตรฐานเพื่อเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเราชกเรามันรู้สึกสนุกสำหรับเราอะไรเงี้ยครับคือผมมีเป้าหมายครับคือผมอยากเป็นแชมป์ที่แบบรายการใหญ่ๆระดับโลกเพื่อที่ผมทำในวันนี้จะส่งผลไปในวันข้างหน้าเพื่อที่ผมจะสำเร็จในเป้าหมายที่ผมตั้งไว้หาเงินเลี้ยงครอบครัวได้ช่วยจุนเจือครอบครัวได้หลายอย่างก็สิ่งที่ทำให้ผมเริ่มชกมวยก็แบบครอบครัวผมยากจนครับครอบครัวผมยากจนแล้วผมเห็นพี่ๆที่บ้านญาติเนี่ยนะครับก็ไปซ้อมมวยก่อนเห็นเขาชกแล้วก็ว่าได้เงินมาเลี้ยงครอบครัวมันช่วยดูแลครอบครัวเปลี่ยนชีวิตผมครับก็คือว่าไปต่อยที่วันครับก็เริ่มมีตังค์เริ่มมาสร้างบ้านพ่อกับแม่ก็ดีใจครับก็จะได้พึ่งผมนี่นะผมไม่คิดว่าจะเป็นเสาหลักให้ของบ้านได้ครับสำหรับหนูก็อยากแบบถ้าอยากต่อบ้านไม่อยากให้พ่อแม่แกทำงานหนักแล้วค่ะแล้วก็ดูแลน้องๆหนูเกิดมาในครอบครัวในที่ฐานะที่จนนะคะแต่เหมือนว่าเขาก็ไม่เคยปล่อยให้หนูลำบากเลยเขาก็ดูแลหนูมาอย่างดีค่ะหนูก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง
ครอบครัวหนูต้องสบายเพราะตัวหนูค่ะ ในตอนเด็กๆอ่ะหนูคิดว่าหนูสู้ให้ตัวเอง หนูรู้สึกว่าสู้เอาชนะใจตัวเอง แต่พอโตขึ้นมา มันมีความกดดันเพิ่ม มันมีคนคาดหวังเพิ่ม มันไม่ได้สู้แค่ให้ตัวเอง มันสู้ให้ทั้งครอบครัว ทั้งค่าย แล้วยิ่งไปต่อยนอกประเทศอะไรเงี้ย ทั้งประเทศด้วย ทั้งในนามแบบผู้หญิงที่ต่อยมวยด้วย มันรู้สึกมันมีหลาย ๆ อย่างที่คาดหวังกับเรา ซึ่งเราจะต้องต่อยให้กับทุกคนประมาณนี้ ในชีวิตไม่มีความฝันอะไรเลยยังต่อยมวยเนี่ยเราก็โดนพี่ชายบังคับสมัยเด็กๆพอเราต่อยจนเก่งสากลเราก็ไม่ได้อยากต่อยแต่ที่เราต่อยเพราะว่าเราต่อยแล้วเราได้ตังค์ทำไมไม่ต่อยมันก็ไม่ได้ตังค์เล่นหนังเราก็ไม่เคยคิดมาร้องเพลงเราก็ไม่เคยคิดเพราะเราเองเราก็ไม่ใช่เป็นคนชอบร้องเพลงหลังจากที่เราเล่นหนังเล่นร้องเพลงเรามีความคิดว่ากูไม่ยุ่งกับมวยเพราะเราเบื่อแล้วตอนนั้นแต่มันก็หนีไม่พ้นเราก็ต้องมาทำค่ายเราเห็นเด็กๆเห็นเด็กๆเขาอยากต่อยมวยไม่มีที่ซ้อมเราก็ต้องสร้างค่ายมวยมาเพื่อให้เด็กเขาได้ซ้อมแล้วหลังจากค่ายนั้นเลิกไปแล้วกะไม่เอาละอยู่ๆมันก็หนีไม่พ้นเราก็ต้องมาสร้างตรงนี้อีกนักมวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนพรสวรรค์ไม่เท่ากันบางคนชอบต่อย บางคนชอบเตะ บางคนชอบเข่า ซ้อมก่อน ซ้อมให้ตามโปรแกรมที่ทางค่ายทางเทรนเนอร์เขาสอน แล้วก็ซ้อม เตรียมตัวก็ที่บ้านเนาะที่บ้านมันก็มีค่ายเล็กๆมันก็ไม่มีเวทีหรอกครับมันก็มีแค่กระสอบใบหนึ่งเป้าแค่นั้นแล้วก็ผมก็มีวิ่งเตะกระสอบเตะเป้าแค่นั้น คือความพร้อมมันไม่มีอะไรครับ คือซ้อมมวยก็ซ้อมตามหน้าบ้านอะไรนี่ครับเขาจะมีแค่นวมแล้วก็เป้าที่กองทุนหมู่บ้านเขาแจกมา เป็นของอบตนี่ครับ ในการเตรียมตัวจะมีการวิ่งซ้อมของแตมจะเป็นการซ้อมทั้งเช้ากลางวันเย็นกลางคืน มันจะมีทั้ง MMA ทั้งมวยไทยทั้ง BJJ ทั้งเวทเทรนนิ่งแล้วมันก็เยอะพอสมควรเพราะว่าใน MMA เราก็ต้องใช้มวยไทยเสียบรรจงก็อยากให้เราซ้อมให้เราแข็งแรง ซึ่งเราจะต้องควบคู่เรางงเงอันไหนไม่ได้เลย ซ้อมหนักสำหรับกีฬาอื่นๆก็หนักเหมือนกันค่ะแต่มวยมันก็หนักไปอีกแบบ ก็วิ่งแล้วก็เตะเป้าค่ะ ก็ปั้มเล่นเชิงกับพี่ๆในค่ายค่ะเมื่อก่อนก็คืออาศัยซ้อมอาศัยวิ่งหนักอย่างเดียวครับวิ่งหนักวิ่งแบบวิ่งสปีดยาวก็มีไม่ได้ผลเลยอะไรเงี้ยคือเอาหนักไว้ก่อนอย่างที่บอกว่าครั้งแรกเนี่ยเรางูปลาไม่มีใครสอนเราก็เตะกระสอบเล่นเชิงกับเพื่อนไม่มีเตะเป้าไม่มีอะไรจนเริ่มเข้ามาอยู่พัทยาเราก็ซ้อมตามสเต็ปของค่ายแต่ละค่ายก็คือเริ่มแรกก็จะโดดเชือกหรือไปวิ่งเสร็จกลับมาซ้อมลมเสร็จก็เตะเป้าเสร็จเตะกระสอบเสร็จก็เล่นเชิงแล้วก็ปั้มนั่นก็คือวิถีของมันจะอยู่อย่างนี้คือต้องบอกว่าแต่ละค่ายแต่ละยิมโปรแกรมซ้อมไม่เหมือนกัน แต่ว่าเทคนิคการซ้อมไม่ได้หนีกันมากหรอกแต่ตารางซ้อมไม่เหมือนกันทีนี้สิ่งสำคัญคือการพักผ่อนครับนักมวยถ้าไม่ได้พักผ่อนต่อให้ซ้อมหนักแค่ไหนมีผลกับการชกแน่นอนครับสำคัญที่สุดตอนนั้นคือการนอนครับพี่คือเราต้องนอนแบบนอนให้ได้เยอะนะครับเพราะว่าแบบเพื่อที่มันจะมีแรงไปมันจะได้ตื่นตัวในตอนกลางคืนด้วยครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนั้นไปชกเวทีภูธรเราจะได้ชกคู่ไหนเพราะว่าตอนนั้นเวทีภูธรคู่มวยมันเยอะมากหลังจากนอนเต็มที่แล้วก็ต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ครับ
มาแบ็คเวิร์ดแบ็คเวิร์ดโอ้วิชาการกีฬามาแบบมันแบบไฮเทคมากเลยอะสมัยผมมันไม่มีอ่ะถ้าผมมีผมก็มันมาช่วยเรื่องศักยภาพของร่างกายได้เยอะจริงๆอ่ะตัวเองเอาเมื่อก่อนเลยก็คือไม่มีเลย ไม่มีในเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยพอดีแบบมีพี่เข้ามาช่วยในเรื่องแบบการจะมีการออกหมัดด้วยจะมีระบบหายใจด้วยความทนทานด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดีขึ้นเงี้ย เรื่องของการยืดกล้ามเนื้อเรื่องของการดูแลก็เรียกสมรรถภาพการเสริมเรื่องเวทเทรนนิ่งการโภชนาการอย่างเงี้ยว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเขาจะมีนักโภชนาการอย่างเช่นเราอยู่ในทีมชาติเราเป็นนักกีฬาค่ายมวยใหญ่ๆทุกวันนี้ก็มาใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเรื่องของโภชนาการเข้ามาช่วยสมัยก่อนนี่มวยสมัยก่อนนี่ขอซ้อมวันหนักกว่าสมัยนี้นะขอซ้อมวันหนักแต่ว่าไม่มีวิทยาศาสตร์การกีฬามาช่วยคือก็ซ้อมหนักซ้อมแบบซ้อมไปซ้อมตายเตะเป้านี่4 5 8 ยกบางคนก็10 ยกเลยนะสมัยก่อนนะซ้อมแบบบางทีเดินแทบไม่ไหวแล้วมันล้าปัจจุบันผมกลับมาทำตอนนี้ผมให้นักมวยลดการซ้อมช่วงเช้าจากนี้ซ้อมตอนเย็นก็ให้วิ่งกลับมาเรียกกล้ามประมาณนั้นไม่ให้เตะเป้าไม่ให้อะไรมากมายซ้อมแก้ทางให้ดีเพื่อที่ไปแล้วไม่ให้โดนล้อมเพื่อที่ไปแล้วไม่ให้ว่าคนละหาว่ามวยบ้านนอกไปแล้วโดนล้อมกีอะไรประมาณนี้สำหรับผมนะการเตรียมพร้อมแต่ละแมตช์ที่จะชกเราต้องไปศึกษาคู่ชกก่อนขั้นแรกเลยศึกษาคู่ชกว่าคู่ชกเป็นยังไงคู่ชกสไตล์ไหนแล้วเราค่อยมาปรับแผนกับเทรนเนอร์เราว่าเราจะต้องเตรียมแผนตรงนี้แผนตรงนี้เพื่อขึ้นไปรับมือกับเขาคือการวางแผนของเราก็คือมีสตาฟเทรนเนอร์ที่ว่าคุยกันแล้วก็บอกกันได้แก้ไขจุดเด่นของคู่ต่อสู้เขามีจุดเด่นเราก็ซ้อมแก้ไปเงี้ยครับมันทำให้แบบว่าเกิดการแบบวางแผนได้ในแต่ละขั้นแต่เราก็อย่าลืมไปว่าเขาก็แก้เรามาเหมือนกันเราก็ต้องไปอีกขยับไปอีกแบบนึงมันต้องดูจากคู่ต่อยค่ะการเตรียมตัวการวางแผนในการต่อยดูจากคู่ต่อยเราเป็นมวยแบบไหนสไตล์แบบไหนชอบทำแบบไหนในการชกเราก็จะแก้กันว่าถ้าเขาทำแบบนี้มาเราต้องแก้ลูกไหนแล้วเขาเก่งด้านไหนมาเราจะต้องแก้ลูกไหนบ้างนั่นคือสิ่งที่เตรียมตัวมันก็เป็นกฎกติกาของมันถ้าเราไม่อยากลดน้ำหนักเราก็ต่อยน้ำหนักเยอะเราก็ขึ้นไปเจอตัวใหญ่ที่ชกบุทรบางครั้งมันยืนตัวเท่ากันมันก็ใส่กันเลยพอมันเข้ามาในเวทีที่ไม่มาตรฐานขึ้นใช่ไหมอย่างเช่นลุมพินีราชดำเนินมันก็ทำให้แบบน้ำหนักต้องเท่ากันมันเกินกันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ชกต้องเวลาต้องเป๊ะมันก็ทำให้มันมาตรฐานขึ้นมันคุมเรื่องอาหารและการฟิตซ้อมถ้านักมวยจะใส่เสื้อที่แบบว่าเป็นเสื้อลดน้ำหนักเขาเรียกว่าเสื้อลดน้ำหนักเสื้อคลุมเป็นเสื้อยางใส่แล้วก็เหงื่อมันจะไหลออกมาเยอะมากไหลแบบสุดๆแล้วมันจะเหนื่อยแบบไม่เหลืออะไรเลยไม่อยากคุยกับใครแล้วถ้าเมื่อก่อนเนี่ยใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบว่าไม่กี่วันแล้วลดเลยมันเหนื่อยแต่ทุกวันนี้ก็ปรับไปแล้วปรับเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยมาช่วย
เอาจริงๆที่ผมทำได้แชมป์ทุกไฟท์ชนะทุกรอบ ผมก็ถือว่าประทับใจทุกไฟท์นะ ไฟท์ที่ประทับใจของผมนะ ไฟท์ที่ชกแล้วเป็นแชมป์ เน้ อะ นทุกดอกครับน้องโอจบเลยครับ ป้องกันแชมป์โลกครั้งที่ 7 ครับ แล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์ที่ประเทศไทยด้วยนะครับ คิดว่ามันมีอยู่2 ไฟท์ครับ ชนะพี่วันเฮงแล้วก็ชนะพี่แชนชัยครับผม โมเมนต์นั้นณตอนนั้นเขาเป็นมวยมีชื่อเสียงเก่งมากเลย แล้วเขาเปลี่ยนชื่อมาต่อยกับเราในมวยภูธรซึ่งถ้าสมมติให้ต่อยกันในเวทีมาตรฐานอะชื่อเขาจะล้ำไปแล้ว แต่วันนั้นเราชนะด้วยความที่เราเสริมศอกไปแล้วเขาเป็นมวยเข่าเราก็เป็นมวยเข่าแต่เรามีศอกมากกว่าเขาเราก็เลยชนะไปมันทำให้ภูมิใจมากๆ ส่วนความประทับใจอย่างที่บอกเด็กๆที่เข้ามาต่อยส่วนใหญ่อย่างที่บอกมวยลาดย่าเนี่ยเราจำกัดเรื่องของคุณสมบัติว่าเวทีมาตรฐานไม่เกิน5 ไฟท์นะครับแล้วก็ในภูธรต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็นนักมวยใหม่เลยจริงๆไม่เป็นที่รู้จักเลยซึ่งแววตาของเด็กๆทุกคนที่เข้ามาแข่งขันในรายการตั้งแต่ซีซั่นที่1หรือซีซั่นที่2เนี่ยผมเห็นว่ามันเหมือนกับว่าเขามีแสงสว่างมีที่ให้เขาได้รับโอกาสจริงๆนะครับแล้วเขาก็ตั้งใจจริงๆเราอาวุธของเราอะไรเงี้ยคือเรื่องอะไร แข่งครับมวยบูดุดันครับเดินเตะต่อยออกอาวุธศอกครับ สอบเราเป็นยังไงบ้างแบบอธิบายให้ฟังหน่อย ก็คมอยู่ครับ เตะแล้วก็เข่า หมัดครับ โอเคหมัดเป็นไงครับเล่าให้พี่ฟังหน่อย หมัดหนักครับ เป็นมวยฝีมือค่ะ เป็นมวยที่แบบว่าถีบ ปากเลือดกบไปแล้วครับเพชรกัญญาดูอย่างนี้อย่าคิดว่าไม่เจ็บนะครับโดนเข้าไปในปากคอนี่แตกไปเหมือนกันครับโดนหมัดของชวาแก้วเข้าไปเพชรกัญญาออจิราติวเตอร์จากชัยภูมิเพชรกัญญา จะเอาตังค์ไปทำอะไรหน้า นั่นคือไม่ด้วยความได้คิดอยู่ว่าถ้าชนะต่อ1 แมตช์อะจะพาพ่อกับแม่ไปเที่ยวไหนนั่นคือสิ่งที่ 2-3 ปีให้หลังมาเนี้ยเริ่มคิดแล้วว่าควรพาครอบครัวไปเที่ยวบ้างเพราะว่าแรกๆที่มาเนี่ยซ้อมต่อยอย่างเดียวเลยหยุดแค่3 วันมาซ้อมแล้วหยุดแค่3 วันมาซ้อมแล้วเพราะช่วงนั้นกำลังขายดีขายตัวเองได้ในมวยไทยเสร็จปุ๊บไปต่อ MMA ไปต่อคิกบ็อกซิ่งมันสลับกันได้ตลอดเวลาซึ่งร่างกายมันเปราะมันไม่มีเวลาให้ครอบครัวมันไม่มีเวลาให้ตัวเองมันไม่มีเวลาในการพักฟื้นกับตัวเองเลยฉะนั้นพอ3 ปีให้หลังมันเนี่ยรู้สึกว่าต่อยเสร็จซ้อมให้เต็มที่ต่อยเสร็จพาครอบครัวไปเที่ยวพักให้ผ่อนให้เต็มที่ก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยใหม่ตอนได้แชมป์ตอนเส้นแรกนี่คือแบบว่าแบบแบบไม่เท่จังวะแบบแบบมันรู้สึกแบบรู้สึกดังรู้สึกเท่รู้สึกฟีลแบบทุกอย่างมาเต็มแบบเชิดอะชนะวันนั้นเราก็แค่มันจะถามว่าดีใจไหมมันดีใจแต่เราไม่แสดงออก แต่ก็จะมีดีใจที่สุดก็วันที่ได้แชมป์เป็นโลกอย่างนั้นเราดีใจเพราะวันที่เราได้แชมป์วันนั้นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเราแบบดีใจมากนั่นมันแค่ครั้งเดียว หลังจากต่อยมวยไทยมาเราเป็นแชมป์แล้วก็อารมณ์ปกติยิ้มอย่างเดียว แล้วเราก็ไม่ไปเบ่งกล้ามเบ่งอะไรกับใครก็คือทำตัวให้มันเรียบร้อยให้เซียนมวยเขารัก เวลาที่ผมชนะผมก็จะคิดว่าผมมีแชมป์ผมชนะผมไม่ต้องคิดว่าผมทำยังไงผมจะรักษาแชมป์ไว้ให้ได้นานที่สุดคิดแค่นี้ครับ ตัวผมก็ตอนได้แชมป์ยากนะตอนได้แชมป์ยากมากแต่ว่าการรักษาแชมป์มันยากกว่าเพราะว่าทุกคนเขาจ้องที่จะอยากได้แชมป์จากเราผมก็ยังคิดอยู่ว่าวันใดวันหนึ่งก็ต้องมีคนมาชนะเราได้อะไรเงี้ยผมก็ยังคิด ผ
ผมคืออยากพัฒนาไปเรื่อยๆชนะก็อยากทำฟอร์มตอนนี้ก็ชนะของ RWS ผมไม่เคยแพ้ครับตอนนี้ก็อยากจะทำสถิติให้สูงที่สุดครับ แมตช์ที่เสียใจมากๆมันมีเยอะอยู่นะ แต่แค่แบบว่าจะต้องทำให้ตัวเองดีขึ้นให้ได้ แบบว่าโอเคเสียใจพอแล้วนะร้องไห้มาเยอะแล้วเป็นอาทิตย์แล้วพอแล้วฉะนั้นมันจะต้องแบบข้ามออกไปได้แล้วจะต้องทำตัวเองให้มันดีขึ้น ต่อให้ทุกคนยังเบมอยู่เงี้ยไม่เป็นไรเราก็ต้องแบบขยันซ้อมให้มากขึ้นทำอะไรตรงที่เราไม่ดีเราอ่อนซ้อมเราก็ต้องซ้อมให้เต็มที่ขยันให้มากขึ้น แล้วก็ทำให้จุดอ่อนของเรากลายเป็นจุดแข็งให้ได้มันเลยจะทำให้ทุกคนแบบพอทุกคนเบมเราทุกวันเนี้ยพอเขาเห็นพัฒนาการที่เราเปลี่ยนไปเขาก็จะหยุดเองเวลาที่แพ้ผมจะกลับมาคิดว่าอะไรที่เราแพ้อะไรที่เรายังไม่พัฒนาเราก็จะกลับมาพัฒนาให้มันดีขึ้นพยายามเตะมันออกไปอะไรที่มันทำให้เราแบบชนะมาแล้วเหลืองเอาเตะมันออกไปแพ้ทำให้เราหดหู่เราท้อเตะมันออกไปเอาใหม่สู้ใหม่ครับเพราะว่าวันใหม่เรื่อยๆวันใหม่เรื่อยๆก็บางไฟเราแพ้ก็มีเสียใจนะครับเพราะว่าคิดอยากจะชกให้ออกมาแบบนี้แต่เราทำไม่ได้ประมาณนี้บางทีก็คิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงทำไม่ได้อย่างที่เราคิดหรือว่าเราซ้อมไม่หนักพอคิดทบทวนตัวเองครับเวลาชนะก็ดีเวลาแพ้มันมีหลายๆอย่างครับเช่นบางทีถูกคนว่าบ้างเป็นเรื่องปกติของนักมวยอยู่แล้วครับมันก็จะมีแค่เวลาช่วงที่แพ้แหละครับมันก็รู้สึกแบบเหนื่อยแบบว่าแบบบางครั้งเราก็หากำลังใจอย่างเงี้ยใช่แค่นั้นเองแต่จริงๆไม่มีครับส่วนมากไม่มีในพวกคอมเมนต์ที่เขาด่าผมอ่านนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะใส่ใจไปทำไมอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้มารู้จักตัวผมว่าผมเกิดอะไรขึ้นจริงๆถ้าแบบแพ้มาก็เอาใหม่แพ้มาก็ทำใหม่เพราะว่าหาโอกาสให้ตัวเองใหม่สร้างโอกาสให้ตัวเองใหม่คือเราเสียใจหลายอย่างนะเราเสียใจเราอาจจะโดนตำหนิบ้างอะไรบ้างก็มีหลายอย่างแต่สิ่งที่เราต้องกลับให้ได้ก็คือต้องลืมให้ได้อะคือคอนโทรลตัวเองให้ได้อะบางทีบางคนแพ้แล้วแพ้เลยใช่ไหมครับแพ้แล้วแพ้เลยแพ้แล้วแบบไม่เอาแล้วแพ้แล้วกูท้อซ้อมก็ไม่มีกระติกกระใจทุกอย่างแม้แต่เราชนะก็แม้แต่เราชนะด้วยทุกอย่างชนะดีใจแพ้เสียใจแต่ทุกครั้งที่กลับมาซ้อมทิ้งไปให้หมดแต่แล้วก็ลืมด้วยเทน้ำออกให้หมดเหลือแค่เอามานับหนึ่งใหม่โดนด่าแล้วก็รับใหม่ไม่ใช่ว่าโอ้ยกูชนะยืดละพอโดนด่ารับไม่ได้เนี่ยเข้าใจไหมเพราะว่าทุกครั้งที่ซ้อมโดนด่าทุกครั้งแน่นอนไม่มีใครนักมวยคนไหนไม่มีโดนด่าต่อให้ดังแค่ไหนก็โดนด่าเทรนเนอร์ด่าได้ก็ตอนเสียแชมป์โลกนี่แหละเราเสียใจมากที่สุดอารมณ์คือตอนนั้นคือเราแพ้เพราะว่าเราเป็นลมแล้วเรามาถึงเมืองไทยเรายังมาโดนคนด่าอย่างเงี้ยเสียใจอยู่มันมีความต่อไปนี้กูจะไม่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วถึงคิดถึงขนาดนั้นนะกูชนะมามึงก็ดีใจกับกูเวลากูแพ้มามึงก็มาด่ากูหาว่ากูล้มมวยแต่ถ้าผมล้มมวยเนี่ยผมจะยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่ากูล้มกูได้ตังค์กูต้องการเงินที่นี่เราไม่ได้ล้มแล้วเรามาโดนก็เกือบทั้งประเทศดีกว่าที่ว่าด่าเราอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกต่อไปนี้กูจะไม่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วกูสร้างเพื่อตัวกูเองเราก็ถึงเก็บตัวอยู่กับบ้านประมาณ 3-4 เดือนคือไม่ออกไปไหนอยู่กับบ้านอย่างเดียวแต่เราก็ยังโชคดีตรงที่ว่าเรามีเพื่อนเราอยู่บ้านเพื่อนมันก็จะมาหาเราที่บ้านจะมาอยู่กับเราที่บ้านเพราะเราออกไปเราเบื่อกับคำถามคนมึงล้มมวยเราไม่รู้จะไปตอบไงก็คือใช้เวลาค่อยๆให้มันลืมกันไปเองจนทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามอยู่นะถ้าใครถามผมต้องมึงซวยแล้วทุกวันนี้ถ้าใครมาถามผมเรื่องล้มมวยมึงซวยแล้วผมจะด่าตรงๆเลยมึงนี่แม่งไม่มีสมองแต่ผมด่าแบบลูกผู้ชายเราไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่ไม่ได้ด่าอะไรด่าแบบง่ายๆฟังง่ายๆแล้วอารมณ์ขึ้นทันทีถ้าใครถามผมว่าเรื่องล้มมวยอารมณ์ขึ้นเลยเรื่องมัน36-37 ปีแล้ว
คนอื่นเขายอมรับเขารู้เรื่องกันหมดมีมึงเนี่ยโง่อยู่ ไม่รับรู้อะไรเลย มึงยังฝังใจอยู่กับไอ้คำว่าล้มมวยเนี่ยนะการมีวินัย การดูแลตัวเองหลายๆอย่างอะไรที่มันดีกับตัวเองทำ ก็อย่างแรกก็ต้องมีประสบการณ์ที่สูงครับ เก็บประสบการณ์ตั้งแต่เล็กๆจนโตกว่าจะเป็นมืออาชีพครับ ต้องรู้คู่ชกเป็นมวยอะไร แก้เกมบนเวทีได้ตลอดเวลาครับ ในตัวผมเลยนะ ส่วนมากผมก็จะซ้อมครับ ซ้อมแล้วก็ศึกษาคู่ต่อสู้ หลังจากที่ศึกษาคู่ต่อสู้แล้วก็มาศึกษาที่ตัวผมเอง มาแก้ที่ตัวผมเองคู่ต่อสู้มีอะไรที่ดีมีอะไรที่แบบเด่น แล้วการแก้เกมก็คือเราซ้อมจากข้างล่างไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวผมเองจะชอบแก้เกมบนเวที แก้เกมบนเวทีเอาแล้วก็อ่านสถานการณ์ข้างบนเวที หลังจากที่เราซ้อมมามันอีกจุดหนึ่งเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็ซ้อมมาเหมือนกันคู่ต่อสู้ก็ต้องป้องกันเราเหมือนกัน แต่ตัวผมจะไปแก้อีกทีก็คือบนเวทีอย่างเงี้ย สิ่งที่จะต้องมีในอาชีพถึงจะต้องมีในมืออาชีพหรือมวยอะไรพวกนี้จะต้องมี1วินัยระเบียบวินัยจะต้องมีแล้วก็ความอดทนความขยันสิ่งที่มีแค่3 อย่างนี่อย่างของมืออาชีพใช่ไหมครับระเบียบวินัยครับเราเป็นนักมวยเราเป็นนักกีฬาสิ่งสำคัญคือระเบียบวินัยคำว่ามวยไม่เป็นมืออาชีพเลย ก็คือไม่มีระเบียบวินัยครับ ถ้าถือว่าเป็นมวยอาชีพคือมันต้องอยู่ในระเบียบ รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราจะต่อยไฟหน้าเนี่ยสมมติเราเหลืออีกสัก15 วัน เราต้องซ้อมยังไง ดูแลตัวเองยังไง ไม่ใช่ว่าอู้มั่งซ้อมมั่งขี้เกียจมั่งมันก็ไม่ใช่มืออาชีพอย่างมืออาชีพหลายๆคนอย่างไอ้สดพวกเนี้ยไอ้พวกนี้มืออาชีพหมดซ้อมรู้ตัวเองว่ากูต้องซ้อมยังไงต้องแข่งขันกับตัวเองยังไงวิธีการลดน้ำหนักยังไงนั่นแหละก็ถึงเรียกว่ามืออาชีพ จากเด็กนักมวยคนหนึ่งครับที่แบบไม่มีอะไรเลย ครอบครัวก็ยากลำบาก ตั้งแต่ก้าวมาชีวิตนักมวยนี่ก็มีทุกอย่างนะครับ ชีวิตเปลี่ยนทุกอย่าง จากที่ไม่เคยได้กินก็ได้กิน จากไม่เคยมีบ้านก็มีบ้านจากไม่มีรถก็มีรถก็ทำให้ชีวิตหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ มวยเปลี่ยนชีวิตแตมไปเยอะมากไม่ใช่บ้างเยอะมากๆมวยทำให้แตมหลายๆคนรู้จักแตมเป็นเพราะมวยหลายๆคนไม่ได้รู้จักแตมเพราะแตมร้องเพลงหรืออะไรเป็นเพราะมวยหลายๆคนเห็นแตมเป็นไอดอลแตมสามารถปลดหนี้ให้บ้านได้แตมสามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้แล้วก็ไปไหนมาไหนทุกคนเชิดหน้าชูตาแตมแล้วก็ครอบครัวแตมจริงๆแล้วคำว่ามวยเยอะเปลี่ยนเยอะเลยครับเยอะมากเลยตอนนี้มากถึงมากที่สุดเลยเพราะว่าผมไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากมวยผมอยู่กับมวยมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ผมก็มีให้พ่อแม่ซื้อบ้านให้พ่อแม่แล้วก็กำลังจะสร้างบ้านก็ปลดหนี้ปลดอะไรให้พี่น้องด้วยอะไรเงี้ยก็คือแบบเยอะมากแล้วก็ทั้งเรื่องการเรียนก็มวยทุกอย่างก็มวยแบบนักกีฬามวยอ่ะตอนนี้ก็แบบยิ่งตอนนี้ด้วยก็คือเปลี่ยนชีวิตหมดเลยพ่อแม่อยู่ดีขึ้นพี่น้องก็หมดหนี้อะไรอย่างเงี้ยมวยไทยให้ทุกอย่างครับให้มวยไทยก็คือชีวิตของผมมวยไทยก็คือให้ทั้งฐานะที่ดีขึ้นให้ทั้งร่างกายที่แข็งแรงให้ทั้งความคิดความมีระเบียบวินัยความพยายามความทุ่มเทความรักษาตัวทุกอย่างครับมาจนทุกวันนี้นะผมว่าที่ผมมีทุกอย่างมันมาจากมวยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความมีน้ำใจความเป็นสุภาพบุรุษรู้แพ้รู้ชนะมีเงินทองมีอะไรคือเราได้ทุกอย่างจากมวยพวกนี้มันจะหล่อหลอมเราโตขึ้นมาเองมันจะหล่อหลอมทุกอย่างความแข็งแกร่งความอะไรทุกอย่างเนี่ยคือมวยทั้งนั้นเขาคือที่พึ่งของคนในบ้านทั้งบ้านบางคนก็คือเลี้ยงดูคนทั้งครอบครัว
นะครับนั้นเนี่ยการชก1ครั้งคือมีความหมายมากๆสำหรับนักมวย1คนเพราะนั่นคือเงินเดือนของเขามวยโดยเฉพาะมวยไทยสมัยก่อนเนี่ยคนที่เข้ามาเล่นหรือมาชกนี่คือเป็นกีฬาทางเลือกสุดท้ายอ่ะเนาะว่าไม่ลำบากจริงๆไม่จนจริงๆก็ไม่มีใครอยากเจ็บตัวเนี่ยเพื่อมาเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวแต่จริงๆแล้วนักมวยเหล่านี้มันผ่านอะไรมาเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ความตั้งใจผมมองว่ามันสูงมากๆนะทั้งความรับผิดชอบวินัยวันนี้ซ้อมเจ็บพรุ่งนี้ก็ต้องมาสิ่งเหล่านี้เรื่องราวมันคือแรงบันดาลใจให้กับจริงๆเขาควรจะเป็นฮีโร่นะครับให้กับทั้งคนที่ติดตามชมเขาเองหรือว่าโดยเฉพาะครอบครัวไม่ต้องบอกแล้วแหละเขาต้องเป็นฮีโร่ของคนที่บ้านอยู่แล้วนะครับ